ทำยังไงล่ะพูดเลยเหรอหรือยังไงพระกะเหรี่ยงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอญาติโยมก่อนครับผมก็ปกติกิจกรรมอบบุญสร้างอริยทรัพย์นะครับก็จะมีช่วงนะครับช่วงแรกก็จะเป็นการทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับแล้วก็ช่วงที่สองหลังจากที่ญาติโยมทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้รับฟังครูบาอาจารย์นะครับได้ให้โอวาทธรรมหรือว่าแสดงธรรมหรือว่าแนะแนววิธีปฏิบัตินะครับซึ่งวันนี้เราก็ได้รับความเมตตานะครับจากทางท่านอาจารย์สรศักดิ์โชติโยนะครับหลวงพ่อสรศักดิ์โชติโยท่านอยู่ที่วัดป่าเลโก้นะครับตำบลพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ครูบาอาจารย์ได้มาที่พิพิธภัณฑ์เจริญพุทธศาสนานะครับตอนที่อาจารย์ท่านมาถึงก็ได้เดินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ชั้น1ชั้น2นะครับแล้วก็รู้ว่าที่พิพิธภัณฑ์เรามีนิทรรศการอะไรจัดแสดงอะไรแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวญาติธรรมท่านใดที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จนะครับก็เรียนเชิญนั่งประจำที่นะครับเพราะว่าตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้ประจำที่บนอาสน์ทรงเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มีพระอาจารย์ผู้ติดตามมาด้วยนะครับรวมทั้งหมด3รูปนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับก็ขอเชิญคุกเข่านะครับเตรียมตัวกราบพระอาจารย์พร้อมกัน3ครั้งนะครับกราบอันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อได้เมตตามีคำแนะนำให้โอวาทธรรมให้แสดงธรรมนะครับตามเวลาสมควรครับผมก็หลวงพ่อก็เทศไม่ค่อยเป็นหรอกนะก็เพราะที่นี่ก็มีเพราะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเทศอยู่ประจำอยู่แล้วก็ได้รับความรู้ความอะไรกันทุกคนแล้วล่ะพูดถึงนะแนวทางที่จะประพฤติปฏิบัติไปไงก็รู้กันทุกคนแล้วหลวงพ่อก็ส่วนมากอยู่กับกะเหรี่ยงนะก็ไม่ค่อยได้ไปเทศที่ไหนสักเท่าไหร่นะเทศก็ไม่เป็นก็เทศแบบกะเหรี่ยงก็แล้วกันเนาะเอาแบบลูกทุ่งก็แล้วกันเนาะเอาแบบลูกทุ่งนี่แหละนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็พูดเรื่องการเจริญสติในการทำงานใช้ในชีวิตประจำวันก็แล้วกันเนาะการเจริญสติในการใช้ชีวิตประจำวันก็ปกติแล้วภาวนามันก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ในรูปแบบนะในรูปแบบก็คือนั่งหลับตาแล้วก็บริกรรมหรือเดินจงกรมแล้วก็บริกรรมนั่นก็คือเรียกในรูปแบบแต่ว่าอันนี้หลวงพ่อก็จะพูดโดยรวมเนาะทั้งในรูปแบบนอกรูปแบบก็แล้วกันมันไม่ใช่ว่าจะภาวนาได้เฉพาะตอนเรานั่งหลับตาอย่างเดียวมันทำได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับมันจะทำได้ตลอดเวลาภาวนานะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้เฉพาะตอนเรานั่งหลับตาบริกรรมหรือว่าตอนเดินจงกรมแล้วก็บริกรรมอย่างนั้นแต่ให้มันมีสติอยู่กับตัวนี่มันก็เป็นภาวนาอยู่แล้วล่ะตื่นนอนตอนเช้ามาก็มีสติติดเนี่ยไปกับตัวนั่นแหละไม่ว่าเราจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ทำงานในกิจวัตรประจำวันนะเดินไปก็มีความรู้สึกตัวไปจะไปทำนู่นทำนี่ก็มีสติ
มีความรู้สึกตัว ให้รู้ตัวอยู่งั้นมันเผลอไปก็เอากลับมารู้สึกตัวก็ทำอย่างนี้แหละนะเผลอทั้งวันก็เอามารู้สึกตัวทั้งวันนะงานในกิจวัตรประจำวันเราทำอะไรอยู่เราก็รู้สึกตัวอยู่มันเผลอไปก็เอากลับมารู้สึกตัวทำให้มันได้ตลอดเวลาแบบนี้มันไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องคอยนั่งหลับตาถึงจะภาวนาถ้าทำแบบนี้มันจะได้ภาวนาทั้งวันภาวนาได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับถ้าทำวิธีแบบนี้นะเวลานอนเราก็จะบริกรรมพุทโธให้มันหลับคาพุทโธก็ได้ก็แล้วแต่ใครถนัดหรือจะหายใจเข้าพุทออกโธอย่างนั้นก็ได้มันเผลอไปคิดก็เอากลับมาอยู่กับลมเข้าพุทออกโธถ้าจะเอาลมเข้าพุทออกโธนะมันเผลอไปอีกก็เอามาอยู่กับลมเข้าพุทออกโธก็ทำอยู่อย่างนี้จนมันหลับนะพอตื่นตอนเช้ามาก็มีสติเลยนะสติมาอยู่กับตัวทันทีอย่าให้มันคิดไปอดีตอนาคตนะต้องเอากลับมารู้สึกตัวพอมันไปมันออกนอกแล้วมันไปคิดทำให้เราเป็นทุกข์เพราะถ้าเราสติไม่อยู่กับตัวเนี่ยมันจะเป็นทุกข์ทันทีนะมันคิดปรุงแต่งเรื่องอดีตเรื่องอนาคตไม่รู้เรื่องไหนบ้างนะมันก็ไปทั่วของมันหมดนั่นแหละเราไม่ได้ควบคุมมันก็จะออกไปคิดไปปรุงไปแต่งอยู่ทั้งวันถ้าเราไม่ควบคุมมันนะต้องมีสติอยู่กับตัวแล้วก็เอากลับมารู้สึกตัวมันคิดไปเอากลับมารู้สึกตัวทำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะเราจะทำงานอะไรในหน้าที่การงานทุกสิ่งอย่างมันเผลอไปเราก็เอากลับมารู้สึกตัวอยู่กับงานที่เราทำเพราะงานแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็มีสติรู้อยู่กับงานที่เราทำนั่นแหละนะมันเผลอไปก็เอากลับมารู้ตัวรู้สึกตัวอยู่กับงานที่เราทำมันก็ได้ภาวนาทั้งวันถ้าเราทำอย่างนี้มันจะได้ภาวนาทั้งวันโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตาเอาเวลาที่ทำงานมาภาวนานะเอากายอันนี้เป็นเครื่องฝึกสติการเคลื่อนไหวของกายเอามาเป็นเครื่องฝึกสติมันเคลื่อนไหวไปมายืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปมาเดินหน้าถอยหลังมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาเหยียดแขนคู่แขนจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ละมีสติอยู่กับตัวอย่างนั้นทั้งวันให้รู้สึกตัวอยู่อย่างนั้นทั้งวันนะมันได้ภาวนาทั้งวันแบบนี้จะอ้างไม่ได้นะว่าไม่มีเวลาภาวนาจะอ้างไม่ได้เพราะส่วนมากจะอ้างซะเป็นส่วนมากว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วเพลียแล้วนะจะมานั่งหลับตาภาวนาก็ไม่ไหวแล้วนอนอย่างเดียวนะมันก็เลยไม่ได้ภาวนาเพราะเนี่ยถ้าทำรู้สึกตัวเนี้ยจะได้ภาวนาตั้งแต่ตื่นนอนเลยอ้างไม่ได้นะเราไม่ต้องไปแก้ต่างให้กิเลสนะว่าไม่มีเวลาภาวนาแก้ต่างให้มันก็เข้าทางกิเลสพอดีนะมันก็จะไม่ให้เราภาวนาทีนี้เราเอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยอยู่กับการรู้สึกตัวมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาในการทำงานในกิจวัตรประจำวันของเรานั่นแหละมันจะหยิบนู่นจับนี่วางนั่นวางนี่เดินไปเดินมาทำนั่นทำนี่ก็มีสติรู้สึกตัวอยู่กับงานที่ทำอยู่นั้นมันเป็นภาวนาอยู่ตลอดเวลาถ้าทำงี้นะมันเป็นความเพียรอยู่ตลอดนะถ้าเรามีสติอยู่กับตัวนี่มันจะเป็นความเพียรอยู่ตลอดแต่ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่มันก็เสร็จแล้วนะกิเลสพาไปแล้วกิเลสพาไปคิดอดีตพาไปคิดอนาคตแล้วนะเราไม่ได้อยู่กับตัวแล้วเผลอเมื่อไหร่ก็ไปกิเลสพาไปเมื่อนั้นนะมันก็ไหลไปกับกิเลสไหลไปกับความคิดความปรุงความแต่งสติไม่อยู่กับตัวมาเผลอเมื่อไหร่ก็ไปรับใช้กิเลสเมื่อนั้นไปทำงานให้กิเลสกลับมาทุกข์นะค่าตอบแทนมันคือทุกข์ไม่เหมือนเราทำงานรับเงินเดือนแบบนี้มันได้เป็นเงินเป็นทองกลับมาแต่ว่าถ้าออกไปทำงานให้กิเลสค่าตอบแทนมันคือทุกข์ล้วนๆนะยิ่งทำงานให้มันมากก็ยิ่งทุกข์นะหรือไปคิดปรุงแต่งเมื่อไรก็เป็นทุกข์เมื่อนั้นต้องเอากลับมารู้สึกตัวนะถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องเอากลับมารู้สึกตัวอยู่แบบนี้ถ้าเรารู้ทันใบทุกข์มันก็จะเบาลงที่มันเบาเพราะว่า
มันออกไปคิดปรุงแต่งไม่ได้นะปรุงแต่งไปแล้วเอากลับมารู้สึกตัวทุกข์มันถึงจะน้อยลงแบบนี้นะอันนี้เป็นการทำลายวงจรของมันนะวงจรของการทำงานของกิเลสนั่นแหละคิดไปปรุงไปแต่งไปมันก็เป็นทุกข์เนี่ยเป็นทุกข์เพราะว่าเราออกไปกับมันนะต้องเอากลับมารู้สึกตัวให้มันอยู่กับตัวนะกายเรานี่เปรียบเสมือนบ้านนะกายนี่เปรียบเสมือนบ้านเนี่ยจิตใจของเราก็เปรียบเสมือนเจ้าของบ้านนะบ้านกับเจ้าของบ้านมันต้องอยู่ด้วยกันอย่าให้มันออกจากกันนะมันออกบ้านไปกลับเข้ามารู้สึกตัวเอาเข้าบ้านนะมันจำทำอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับนะจะได้ภาวนาทั้งวันโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตาอ้างไม่ได้นะกิเลสอ้างไม่ได้ว่าไม่มีเวลาภาวนาเราก็ไม่ต้องไปแก้ตัวให้มันกิเลสนะเพราะว่าเราเป็นทุกข์เพราะกิเลสพามาเกิดมาตายเนี่ยนานแล้วเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเป็นทนายแก้ต่างให้มันเราอย่าไปเข้าข้างมันนะเอากลับมารู้สึกตัวนี่แหละไม่ไปทำงานให้มันไม่เป็นทาสรับใช้มันก็ทุกข์มันก็น้อยลงเท่านั้นถ้าเรารู้ทันความคิดไวเท่าไหร่ทุกข์เราก็น้อยลงเท่านั้นนะเนี่ยต้องทำอย่างนี้มันเผลอไปก็เอากลับมารู้สึกตัวทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ละนะส่วนมากมันก็จะชอบออกไปคิดปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วความคิดมันเป็นธรรมชาติของมันนะไม่ใช่ว่ามันจะไม่ให้คิดนะมันคิดไปแล้วเอากลับมารู้ตัวเนี่ยรู้สึกตัวไปคิดอีกก็เอากลับมารู้สึกตัวอีกเนี่ยตัดวงจรของมันไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ให้มันออกไปกินอาหารนะเราออกไปคิดปรุงแต่งนี่คือไปให้มันไปกินอาหารนะอาหารของกิเลสคือความคิดปรุงแต่งนี่แหละความคิดนี่เป็นสมุทัยนะไปกับความคิดก็เป็นทุกข์เพราะไปปรุงไปแต่งส่งจิตออกนอกนะทำให้เกิดทุกข์ถ้าไม่อยากทุกข์ก็ต้องเอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยตัดการทำงานของมันวงจรการทำงานของมันจะได้สั้นเข้าเพราะเราไม่ได้ออกไปคิดปรุงแต่งกับมันนะพอมันปรุงแต่งแล้วกลับมารู้สึกตัวมันคิดออกไปอีกเอามารู้สึกตัวอีกทำอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะสะสมไปสะสมกำลังสตินี่มีสติไปในกายนะเอากายเป็นเครื่องฝึกสติอยู่กับการเคลื่อนไหวของกายทำอยู่อย่างนี้นะสะสมกำลังสติไปเรื่อยๆมันก็จะมากขึ้นมาเองนะมันก็จะเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นขึ้นมาเองมีสติอยู่ในที่กายเนี่ยมันก็เป็นสัมมาสตินะพอจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิมันก็เป็นสัมมาสมาธิมันก็อยู่ในองค์มรรค8ของพระพุทธเจ้าเพราะเราไม่ได้ส่งจิตออกข้างนอกสติปัฏฐาน4ท่านก็บอกว่ากายเวทนาจิตธรรมสรุปแล้วก็มีแต่กายกับจิตนะเรามีสติรู้อยู่ที่กายที่จิตเนี่ยมันไม่ได้ออกข้างนอกเลยมันก็ไม่ผิดทางนะไม่ผิดทางถูกตามทางมรรค8ของพระพุทธเจ้าเพราะว่ามีสติรู้อยู่ที่กายรู้กายไปมากๆแล้วมันจะเข้าไปเห็นจิตเองนะเมื่อฝึกสติสะสมกำลังสติไปมากๆแล้วมันเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นแล้วมันจะทันอารมณ์ทันความคิดเองเห็นมันคิดก็ไม่ไปคิดกับมันเท่านั้นแหละเนี่ยมันก็จะตัดวงจรการทำงานของกิเลสสั้นเข้ามาเรื่อยไม่ปล่อยให้มันยืดยาวออกไปนะถ้าเราไม่มีสติมันก็การทำงานของมันก็ไม่สั้นเข้ามามีแต่ยืดยาวออกไปเพราะเราตามความคิดออกไปปรุงไปแต่งนั่นคือวงจรการทำงานของกิเลสนะแต่นี้เราเอาเข้ามาไม่ออกไปกับความคิดปรุงแต่งมันคิดมาเอากลับมารู้สึกตัวคิดทั้งวันก็เอามารู้สึกตัวทั้งวันอยู่แบบนี้จนติดตั้งมั่นจนทันความคิดจนเห็นมันคิดเราก็ไม่ไปคิดกับมันเห็นมันโกรธก็ไม่ไปโกรธกับมันถ้าเห็นแล้วมันจะเป็นแบบนี้พอสติตั้งมั่นเป็นสมาธิจิตมันตั้งมั่นแล้วมันจะทันอารมณ์ทันความคิดแบบนี้ก็อาศัยการฝึกสติอย่างนี้ละไปนะมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็น
วันเดียว2 วันนะต้องอาศัยการสะสมกำลังของสติภาคเพียรอยู่อย่างนั้นมันเผลอแวบไปแล้วกลับมารู้สึกตัวทำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับนะเราไม่ใช่จะไปทำจะบริกรรมเฉพาะตอนนั่งหลับตาอย่างเดียวหรือเดินจงกรมอย่างเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่านั่งหลับตาแล้วมันจะอยู่ให้นะมันก็เผลอไปคิดปรุงไปแต่งทำให้เราเป็นทุกข์อยู่เหมือนเดิมพอมันคิดไปแล้วก็เป็นทุกข์แล้วนะพอเราจะบริกรรมให้มันสงบบริกรรมไปมันก็แวบไปคิดอีกแล้วก็เป็นทุกข์อีกพอเราจะให้มันสงบจะไม่ให้มันไปคิดมันก็เป็นทุกข์แล้วพอมันคิดขึ้นมาก็เป็นทุกข์แต่อันนี้นี่ถ้าเราไม่ได้นั่งหลับตาแล้วเนี่ยมันคิดไปแล้วก็เอากลับมารู้สึกตัวถ้าเรานั่งอยู่ถ้าเราเอาลมเข้าพุทออกโทมันเผลอแวบไปแล้วเอากลับมาอยู่กับลมเข้าพุทออกโทมันไปอีกก็เอากลับมาอยู่กับลมเข้าพุทออกโทก็ทำอยู่อย่างนี้ถ้าเรานั่งนะแต่ถ้าเราไม่ได้นั่งหลับตาอย่างนั้นแล้วเราลุกไปทำนู่นทำนี่เราก็ต้องมีสติรู้อยู่กับกายที่มันเคลื่อนไหวเดินไปเดินมาทำนู่นทำนี่เนี่ยให้มันมีสติจับอยู่ที่กายนี่มันก็ได้ภาวนาทั้งวันมันก็สงบเหมือนกันนะถึงเราจะไม่ได้นั่งหลับตามันก็สงบเหมือนกันสงบแบบลืมตานะไม่ได้หลับตาสงบแบบลืมตาคือมันคิดไปรู้ทันนี่คือมันสงบแล้วมันรู้ทันความคิดก็เอากลับมารู้สึกตัวมันก็จะสงบจากกิเลสไปพร้อมกันถ้าทำอย่างนี้นะแต่ถ้าเรานั่งหลับตานี่บางทีพอมันสงบแล้วก็เราก็อยู่กับความสงบติดความสงบบริกรรมให้มันสงบอยู่อย่างนั้นก็มีก็หลายปี20-30 ปีก็มีจะนั่งเอาบริกรรมให้สงบอย่างเดียวมันก็ได้แต่ความสงบใช่ไหมแต่ถ้าทำเจริญสติอยู่ทั้งวันแบบนี้เนี่ยมันจะสงบแบบไม่ต้องหลับตานะสงบจากกิเลสไปพร้อมกันเพราะมันทันความคิดมันจิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิมันจะทันความคิดเองทีนี้สะสมกำลังสติไปแล้วมันจะเป็นสมาธินั่นแหละมันจะทันความคิดพอมันคิดมาก็ไม่ไปคิดกับมันเนี่ยมันจะสั้นลงแล้วการทำงานของกิเลสจะสั้นเข้ามามันไม่ยืดยาวออกไปแล้วมันจะสั้นเข้าเพราะว่าสติเราทันมันไปคิดต่อไม่ได้ถ้าสติทันมันจะกลับเข้ามารู้อยู่ข้างในเหมือนเดิมเอากลับมารู้อยู่ข้างในเอากลับเข้าบ้านนะไม่ให้มันออกนอกบ้านบ้านกับเจ้าของบ้านต้องอยู่ด้วยกันกายกับจิตก็ต้องอยู่ด้วยกันไม่ให้มันพลากจากกันทำอย่างนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับลองดูนะมันจะดื้อขนาดไหนกิเลสเนี่ยมันก็ต้องควบคุมมันจนได้ถ้าเราทำอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนนะเราเดินอยู่ตลอดเนี่ยมันไม่ถึงจุดหมายปลายทางให้มันรู้ไปไม่ใช่ว่าเราจะไปทำเฉพาะตอนนั่งหลับตาอย่างเดียวไม่ได้หลับตาแล้วก็ไม่ภาวนานะแล้วก็ปล่อยไปให้กิเลสมันดึงมันลากไปทั้งวันนะพอสติเราไม่มีแล้วมันเผลอไปกิเลสมันก็ดึงลากไปหมดนั่นแหละมันไหลไปกับความคิดปรุงแต่งนะมันไม่ไปไหนหรอกนะคิดไปมันก็สารพัดที่มันจะไปควบคุมมันไม่ได้นะเหมือนว่าวไม่เชือกขาดนั่นแหละนะมันควบคุมไม่ได้แล้วมันไม่มีสติมันก็ไปเรื่อยของมันอย่างนั้นนะเหมือนสัตว์ไม่มีเจ้าของไม่มีใครไล่มาเข้าคอกเข้าเล้าแล้วนะมันไม่มีเจ้าของมันก็เป็นสัตว์เล่ร่อนจรจัดไปเนี่ยถ้ามีสติคอยควบคุมเนี่ยมันไปแล้วก็เอากลับเข้ามาไม่ออกไปกับมันทำอยู่อย่างนี้ไม่วันใดวันหนึ่งนั่นเนี่ยเปรียบเสมือนกับเราเดินนะเหมือนเราเดินไม่หยุดเนี่ยมีสติต่อเนื่องอย่างนี้เหมือนเราเดินไม่หยุดเราตั้งเป้าปักหมุดไว้จุดหมายปลายทางเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราเพียรพยายามอยู่อย่างนี้มันก็ต้องถึงจุดหมายปลายทางจนได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะเราเดินไม่หยุดเนี่ยการฝึกสติการเจริญสตินี่มันจะทำได้ตลอดเวลาแบบนี้มันไม่ใช่จะไปคอยทำเฉพาะตอนหลับตาอย่างเดียวแบบนั้นเลิกหลับตาลุกไปไหนแล้วกับสติไม่มีแล้วก็ปล่อยไปแล้วแต่จะกิเลสจะจูงไปนะมันก็เป็นแบบนั้นถ้าไม่มีสติแล้วมันเป็นแบบนั้นแหละก็เป็นทุกข์กลับมาออกไปทำงานรับใช้กิเลสแล้วค่าตอบแทนมันก็คือทุกข์เท่านั้นเองมันไม่ได้เป็นเงินเป็นทองเหมือนเราทำงานอย่างนี้มันเป็นค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนได้เงินกลับมาแต่ทำงานรับใช้กิเลสเนี่ยเป็น
เป็นค่าตอบแทนคือทุกข์ล้วนๆนะมันไม่มีใครทำให้ใครสุขหรอกกิเลสต้องเราไม่ไปกับมันนะไม่เป็นไปเป็นทาสรับใช้มันเอากลับเข้ามารู้สึกตัวให้มันรู้อยู่ที่กายที่จิตเนี่ยรู้สึกตัวเนี่ยสติปัฏฐานสี่ก็อยู่นี่นะก็อยู่ที่กายที่จิตอริยสัจสี่ก็อยู่ที่กายที่จิตถ้าออกนอกกายนอกจิตแล้วไม่ใช่ทางแล้วนะก็ออกไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคตไปทำงานให้กิเลสมันก็ไม่ใช่ทางมรรคแปดของพระพุทธเจ้าแล้วนะท่านบอกว่าให้มีสติไปในกายกายเราเดินไปไหนเราก็อยู่กับมันอย่าให้มันออกนอกกายมีสติรู้อยู่กับกายที่มันทำงานอะไรอยู่ก็แล้วแต่ละนะเคลื่อนไหวไปมาก็สติจับอยู่กับกายที่มันเคลื่อนไหวรู้ตัวอยู่รู้สึกตัวอยู่ตลอดทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะอย่างที่ว่ามันจิตตั้งมั่นทันความคิดเองนะมันก็เบาไปแล้วถ้าเราทันความคิดมันคิดมาก็ไม่ไปคิดกับมันมันโกรธก็ไม่ไปโกรธกับมันเอากลับมารู้ตัวเนี่ยถ้าอย่างนี้มันก็เบาลงเยอะแล้วนะกิเลสจะเบาบางลงเยอะเลยถ้าทันความคิดไม่ไปปรุงไปแต่งกับมันการเป็นทาสแล้วใช้กิเลสก็น้อยลงนะพอคิดไปก็เอากลับมารู้ตัวอยู่กับตัวตลอดแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเห็นมันคิดอย่างนี้แล้วเห็นกายมันเดินทำนู่นทำนี่อย่างนี้แล้วก็รู้เฉยๆก็ได้รู้เฉยๆมันคิดมาก็รู้เฉยๆอย่าไปคิดปรุงแต่งกับมันชอบก็รู้เฉยๆอย่าไปชอบกับมันไม่ชอบก็รู้เฉยๆอย่าไปชอบกับมันให้มันเป็นกลางทำจิตให้มันเป็นกลางไม่ไปชอบไปชังมันสุขก็ไม่สุขกับมันทุกข์ก็ไม่ไปทุกข์กับมันอยู่ตรงกลางระหว่างสุขกับทุกข์สุขก็ไม่ไปทุกข์ก็ไม่ไปซ้ายไม่ไปขวาไม่ไปอยู่ตรงกลางคือรู้เฉยๆเนี่ยรู้เฉยๆอย่างเดียวรู้เฉยๆอันนี้มันไม่ใช่แบบสงบแบบเวทนาสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาอันนั้นไม่ใช่อันนั้นมันสมถะนะแต่ว่าเฉยอันนี้มันทั้งสติสมาธิปัญญามันไปด้วยกันมันเฉยแบบมีสติสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นมันมาทำไปเรื่อยๆมันก็เบาบางไปเรื่อยแล้วนะความเป็นตัวเป็นตนทุกทั้งหลายที่เคยมากๆที่เผลอไปกับความคิดมันก็น้อยลงเบาลงเพราะสติทันมันก็เบาบางจางออกแล้วนะทุกทั้งหลายความเป็นตัวเป็นตนก็เบาบางจางออกเพราะทันอยู่ตลอดเวลามันเผลอไปก็เอาเนี่ยรู้เฉยๆมันชอบไม่ชอบก็รู้เฉยๆมันไปโกรธไปเกลียดไปรักไปชังก็เฉยอย่าไปกับมันอย่าไปเข้าไปเป็นอย่าเข้าไปเป็นมันถ้าเราเข้าไปเป็นมันก็เป็นทุกข์ทันทีถ้าไปสุขมันสุขเราไปสุขกับมันก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงนะพอไปทุกข์กับมันก็เป็นทุกข์อีกเพราะมันไม่เที่ยงมันเป็นของเกิดดับอันนี้มันเป็นแค่เงาของจิตหรือเป็นอาการของจิตเท่านั้นแหละจะสุขก็ดีจะทุกข์ก็ดีนะมันก็เป็นอาการเกิดดับเป็นเงาของมันไม่ต้องไปตื่นเงาไม่ต้องไปตื่นเงาของจิตเงาแค่สิ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับนะมันไม่ใช่ตัวใช่ตนอะไรหรอกให้รู้อยู่ข้างในอย่างเดียวนะรู้เฉยๆมันก็ออกไปจากจิตอันนี้แหละนะอาการมันออกไปจากจิตเงามันก็ออกไปจากตัวเราเนี่ยแหละเงาเดินไปไหนมันก็ไปด้วยเงาอันนั้นเราไม่ต้องไปตื่นเงานะไม่ต้องไปตื่นอาการหลงอาการมันดีใจก็ไม่ต้องไปดีใจกับมันก็เรียกว่าไม่ไปตื่นมันเสียใจก็ไม่ต้องไปเสียใจกับมันเพราะเป็นของเกิดดับเกิดขึ้นแล้วมันก็รู้ทันมันก็ดับเดี๋ยวมันก็เรื่องใหม่เมื่อขึ้นมาอีกรู้ทันมันก็เกิดรู้ขึ้นมันก็ดับอีกมันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วความคิดปรุงแต่งมันเป็นธรรมชาติของมันถ้าเราไม่อยากให้มันคิดพอมันคิดขึ้นมาเราก็เป็นทุกข์แต่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ไปห้ามความคิดมันคิดขึ้นมาก็รู้ทันไม่ไปกับความคิดเอากลับมารู้ตัวเนี่ยถ้าทำแบบนี้มันคิดมาอีกก็เอามารู้ตัวอีกไม่ไปคิดกับมันไม่ได้ห้ามความคิดไม่ให้มันคิดนะแต่ไม่ไปกับมันคิดมาเอากลับมารู้สึกตัวคิดทั้งวันก็เอามารู้สึกตัวทั้งวันอยู่อย่างนี้นะเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์มากหรอกถ้าเราทันความคิดแล้วทุกข์มันจะเบาลง
เนี่ยเห็นมันคิดขึ้นมาก็รู้เฉยๆมันชอบไม่ชอบมาก็รู้เฉยๆต่อไปถ้ามันทันความคิดแล้วนะเห็นมันคิดแล้วก็ต้องทำอย่างนี้นะมันจะแยกให้เราเห็นนะว่ากายก็เป็นอันหนึ่งจิตก็เป็นอันหนึ่งความคิดปรุงแต่งก็เป็นอันหนึ่งคนที่ไปเห็นความคิดปรุงแต่งก็เป็นอีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่อันเดียวกันเหมือนตอนนี้มันจะแยกให้เราเห็นแบบนี้เราถึงจะรู้เฉยๆได้รู้กายเคลื่อนไหวไปอย่างนี้แล้วมันถึงจะเข้าไปเห็นจิตไปทันความคิดนั่นแหละนะไปเห็นมันคิดไปเห็นมันกายมันทำนู่นทำนี่เนี่ยมันจะเห็นอย่างนั้นนะมันจะแยกแบบนี้ให้เราเห็นเราถึงจะมารู้เฉยๆได้ก็ถึงจะมาดูจิตได้นั่นแหละถ้าจะว่าไปก็คือความปรุงแต่งนี่แหละนะก็เห็นทันมันก็ไม่ไปกับมันทำไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะมันก็รู้เฉยๆไปเรื่อยๆมันจะถี่เข้าเองคิดไปมันก็ไม่ไกลแล้วรู้ทันมันก็จะถี่เข้ามาหดเข้ามานั่นแหละมันจะไม่ยืดยาวออกไปเหมือนแต่ก่อนเพราะสติมันทันสติทันไวเท่าไหร่มันก็สั้นเข้ามาเท่านั้นแหละการเกิดตายก็สั้นความเป็นตัวตนมันก็น้อยลงเบาบางจางออกไปหมดมันไม่ยืดยาวออกไปนะตัดวงจรการทำงานของกิเลสมันก็สั้นเข้ามานะหดเข้ามาสั้นเข้ามาการเกิดตายสั้นลงที่เราไปคิดปรุงแต่งเนี่ยคือไปกับความคิดนี่คือไปหาภพชาติที่จะเกิดนะไปกับความคิดนี่คือไปหาที่เกิดตายเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อนั้นเพราะเราหลงไปกับความคิดเรายังหยุดมันไม่ได้เผลอเมื่อไหร่ก็ไปกับมันนะคือมันจะพาเราไปเกิดถ้าเราไม่อยากเกิดเราก็ต้องตัดวงจรให้สั้นเข้ามามันคิดไปก็ต้องเอากลับเข้ามาเนี่ยไม่ไปปรุงไปแต่งต่อนะไม่ไปเติมเชื้อให้มันก็จะสั้นเข้ามาหดเข้ามาเรื่อยตัวตนน้อยลงไปเรื่อยเนี่ยต้องทำแบบนี้ได้ภาวนาทั้งวันนะถ้าทำแบบนี้จะได้ภาวนาทั้งวันเลยโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตานะส่วนมากก็จะคอยแต่นั่งหลับตานั่นแหละเวลาภาวนาถ้าไม่หลับตาก็ไม่ภาวนาจะคอยภาวนาตอนหลับตามันก็ไม่ทันกิเลสแล้วกิเลสก็พาไปคิดไปปรุงไปแต่งทั้งวันนะออกนอกทั้งวันไม่อยู่บ้านเจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านนะกายกับจิตมันต้องอยู่ด้วยกันบ้านกับเจ้าของบ้านก็ต้องอยู่ด้วยกันแบบนั้นอย่าให้มันออกไปเอากลับเข้ามารู้สึกตัวอยู่ข้างในนี่ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะรู้เฉยๆไปอย่างนั้นแล้วทีนี้มันเผลอน้อยลงแล้วนะมันก็ค่อยละเอียดเข้าไปมันจะหดเข้ามาทุกเราก็เบาลงความเป็นตัวเป็นตนจางออกหมดเพราะไม่ได้ออกไปปรุงแต่งนะคิดมารู้ทันมันก็จะดับมันจะหดเข้ามาสั้นเข้ามาจนมันเป็นอัตโนมัตินะสติมันมากไปแล้วสะสมไปแล้วมันก็จะเป็นอัตโนมัติต่อไปมันก็เป็นมหาสติเองมหาสติปัฏฐานสี่ท่านว่า7 วัน 7 เดือน 7 ปีท่านก็รับรองไว้หมดแล้วพระพุทธเจ้ารับรองไว้หมดแล้ว7 วัน 7 เดือน 7 ปีให้มีสติไปในกายเวทนาจิตธรรมนะสรุปแล้วมีแต่กายกับจิตก็แค่นี้แหละก็ดูทั้งวันนะดูกายทั้งวันนะมันก็ต้องเห็นละกายเห็นกายเคลื่อนไหวทั้งวันดูทั้งวันเนี่ยเขาเรียกว่าดูตัวเองย้อนกลับมาดูตัวเองที่ว่าเราว่ามันเป็นตัวเองเนี่ยตรงไหนมันเป็นตัวเราบ้างถ้าเราดูทุกวันนี้มันความเป็นตัวเรามันก็จะจางไปเรื่อยนั่นแหละนะความเป็นตัวเป็นตนเพราะมันทันมันเห็นตามความเป็นจริงเห็นกายตามความเป็นจริงว่ากายนี่มันก็ไม่ใช่เรานะกายเป็นรู้กายแล้วมันถึงจะเข้าไปหาจิตนะไปทันความคิดปรุงแต่งมันก็ไปตามขั้นตอนของมันอย่างนี้นะอย่างที่ว่ามันละเอียดเข้าไปเรื่อยนั่นแหละรู้กายเคลื่อนไหวไปแล้วมันเข้ามาเห็นจิตทันความคิดแล้วก็อย่างที่รู้เฉยๆไปนะมันก็จะละเอียดเข้าเรื่อยหดเข้ามาเรื่อยหดเข้ามาเรื่อยจนเหลือแต่ผู้รู้นั่นนะเหลือผู้รู้อันเดียวผู้รู้ผู้หลงนะ
ผู้รู้กับผู้หลงเป็นของคู่กันรู้มันยังหลงอยู่มันยังรู้ไม่จริงยังเขารู้ว่ารู้แบบหลงยังรู้ไม่แจ้งมันรู้มืดอยู่ก็รู้เฉยๆไปเรื่อยๆนะมันละเอียดเข้าไปเรื่อยมันจนเป็นอัตโนมัติเนี่ยรู้เฉยๆไปเรื่อยๆละเอียดเข้าไปเรื่อยทุกน้อยลงนี่บางครั้งมันก็เหมือนละเอียดเข้าไปมากแล้วเหมือนเราไม่ได้ภาวนานะเหมือนคนภาวนาไม่เป็นบางทีก็คิดว่าเราได้ภาวนาหรือเปล่าเนี่ยมันละเอียดเข้าไปมันจะเป็นแบบนั้น แต่มันก็เป็นแค่อาการเหมือนเดิมนะอันนี้มันแค่อาการเท่านั้นแหละอาการเกิดดับก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็รู้เฉยๆไปอย่างเดียวนั่นแหละมันก็จะเป็นเองแล้วทีนี้ถ้ามันอัตโนมัติแล้วมันจะเป็นเองโดยหลักธรรมชาติก็ไม่ต้องไปบังคับมันแล้วเพราะมันเป็นเองโดยหลักธรรมชาติตื่นเช้ามามันก็ทำงานทันทีไม่ได้บังคับเหมือนตอนนี้เราต้องบังคับเหมือนตอนนี้แหละเดี๋ยวเรานั่งหลับตาอยู่มันก็คิดแวบออกไปเนี่ยต้องบังคับเอากลับมารู้อย่าก็ลมเข้าออกอยู่นี่ว่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยมันยังไม่รู้งานเขาเรียกยังไม่เป็นงานก็ต้องบังคับกันก่อนยังไม่เป็นงานเมื่อมันเป็นงานอย่างนี้แล้วนี่มันทำเองนะโดยหลักธรรมชาติมันเป็นอัตโนมัติของมันโดยหลักธรรมชาติอยู่แล้วมันก็ละเอียดเข้าไปนะละเอียดเข้าไปเรื่อยๆจนมันเต็มรอบของมันถ้าเป็นผลไม้มันก็มันงอมจัดนะมันสุกอยู่บนต้นแล้วลูกมันเหลืองหมดแล้วทีนี้มันงอมจัดแล้วมันจะหลุดจากขั้วเองอันนี้ก็เหมือนกันมันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปเนี่ยมันเต็มรอบของมันแล้วนะศีลสมาธิปัญญาสติสมาธิปัญญาเต็มรอบแล้วมันจะเป็นของมันเองมันเป็นเองอันนี้ไม่มีใครบังคับให้มันเป็นได้แล้วของธรรมชาติที่เขาจะเป็นเองมันเป็นขึ้นมามันก็รู้เองนะมันก็ไม่ต้องไปถามใครหรอกนะกินข้าวอิ่มแล้วก็ไม่ต้องไปถามใครเหมือนกันมันจะรู้เฉพาะตัวนะใครทำหรือใครเดินไม่หยุดไม่หย่อนแล้วมันจะถึงเองจุดหมายปลายทางเราปักหมุดไว้จะไปให้ถึงให้ได้จุดหมายปลายทางที่เราปักหมุดไว้ทีนี้เราปักหมุดไว้แล้วเราก็ต้องเดินไปนะไม่ใช่ปักหมุดไว้อธิษฐานเอาแต่เราไม่เดินไปมันก็ไม่ถึงต้องเดินไปด้วยนะเดินไปไม่หยุดไม่หย่อนนะเว้นไว้แต่หลับที่จะไม่เดินนะเดินไม่หยุดไม่หย่อนก็คือมีสติรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละเนี่ยที่ว่าสะสมไปเรื่อยๆมันจนเป็นมหาสตินั่นเป็นอัตโนมัติแล้วก็เป็นมหาสติเองมันละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปมหาสติแล้วก็มันเต็มแล้วมันเป็นเองนะของเป็นเองไม่มีใครบังคับให้เป็นได้เป็นเองรู้เองหายสงสัยเองนะเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่มันจะเป็นเองอย่างนี้มันก็ต้องอาศัยการเดินเนี่ยมันถึงจะถึงเดินก็คือมีสติรู้สึกตัวให้มันต่อเนื่องไปแล้วมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางที่เราตั้งไว้ถ้าเราเดินอธิษฐานไว้แต่เราไม่เดินมันก็ไม่ถึงสติรู้สึกตัวต่อเนื่องไปแล้วมันจะถึงเองสรุปแล้วก็คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งมวลก็มารวมอยู่ที่สติสติเป็นยอดแห่งธรรมไม่ว่าทำขั้นไหนสติเป็นของจำเป็นอุบาอาจารย์ท่านก็เทศไว้สติเป็นของจำเป็นขาดไม่ได้เลยสติเป็นความเพียรอยู่ตลอดถ้าเรามีสติต่อเนื่องนี้คือความเพียรคือเดินไม่หยุดแล้วมันจะถึงจุดหมายปลายทางเองแต่ส่วนมากเราเน้นเอาความสงบก็หลวงพ่อกับเคยได้คุยกับทั้งโยมทั้งพระทั้งชีอะไรเยอะนะส่วนมากจะเน้นเอาให้มันสงบอย่างเดียวจะบริกรรมให้สงบอย่างเดียวเท่านั้นกี่ปีก็จะทำอยู่อย่างนั้นนะก็เลยไม่ไปถึงไหนก็สงบแล้วก็ไปติดความสงบอยู่นั้นพอใจอยู่แค่นั้นมันก็ไปไม่เป็นทีนี้มันไปไม่เป็นไปติดความสงบวันไหนก็จะบริกรรมให้สงบอยู่นั่นสมมุติมันเคยสงบมาวันนี้ไม่สงบอย่างนี้ก็ฟุ้งซ่านขึ้นมาก็หงุดหงิดนะอยากให้มันสงบเหมือนวันนั้นเราเน้นเอาแต่ความสงบ
มันต้องมาเน้นสตินะเน้นสติเน้นความรู้สึกตัวถ้าทำแบบนี้มันทำได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องหลับตามีเวลาก็ค่อยหลับตามีเวลาตอนเย็นตอนกลางคืนก็ค่อยหลับตานะแต่เราทำงานเนี่ยมันหลับตาไม่ได้อยู่แล้วก็เราเอาการเวลาที่เราทำงานนั่นแหละมาเจริญสติมาเป็นเครื่องฝึกสตินะมีสติอยู่กับงานที่เราทำนั่นยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวไปมาทำงานในกิจวัตรประจำวันอะไรอยู่ก็แล้วแต่ละนะให้มันรู้อยู่กับงานที่ทำสติให้มันจดจ่อต่อเนื่องอยู่มันเผลอไปก็เอากลับมารู้สึกตัวอยู่กับงานที่ทำนั่นได้ภาวนาทั้งวันไม่ได้อ้างการอ้างเวลาแล้วนะว่าไม่มีเวลาภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้กิเลสมันก็เลยเอาไปกินหมดเพราะเราไปแก้ตัวแก้ต่างให้กิเลสอยู่เรื่อยมันทำให้เราทุกข์มาหลายกับหลายกันแล้วกิเลสไม่ต้องไปแก้ตัวแก้ต่างให้มันไม่ต้องไปไว้หน้ามันนะพอฆ่าได้ก็ต้องฆ่านะถ้ามันไม่ตายจากเราเราก็ต้องตายจากมันเราต้องเอาให้มันตายจากเราก่อนให้กิเลสมันหมดจากจิตจากใจเราซะก่อนถ้าเรายังงานยังค้างคาอยู่เนี่ยงานยังไม่เสร็จมันก็ต้องมาเกิดอีกนะเกิดอีกกับกิเลสกับพามาเกิดนะกิเลสมันก็ติดมาด้วยนะถ้าไม่มีกิเลสมันก็ไม่ได้มาเกิดแต่นี่เราตายคากองกิเลสอยู่มันก็มาพามาเกิดอีกเกิดมามันก็มากับเราด้วยนะมาคอยบังคับบัญชาเราเหมือนเดิมเนี่ยแหละมาทำให้โกรธให้เกลียดให้รักให้ชังอยู่เนี่ยก็เป็นทุกข์เพราะไปทำงานรับใช้มันนี่แหละนะมันไม่ได้ทุกข์เพราะอะไรหรอกเพราะสติไม่ทันความคิดที่ทุกข์เนี่ยไม่มีสติแล้วก็เลยไม่ทันความคิดก็เลยไปเป็นอันเดียวกับความคิดคิดมาก็ไปคิดกับมันเป็นเนื้อเดียวกันมันแยกไม่ออกโกรธมาก็ไปเป็นความโกรธกับมันเป็นอันเดียวกันความโกรธกับเราก็เป็นอันเดียวกันอีกชอบไม่ชอบก็เหมือนกันทุกสิ่งอย่างที่มันเป็นอย่างนี้เพราะเราไม่มีสติเราเลยไปเป็นอันเดียวกับมันแล้วก็คอยปกคอยป้องมันใครแตะก็ไม่ได้นะพูดไม่เข้าหูพูดไม่ถูกหูทำอะไรไม่ถูกใจก็ไม่ได้มันก็เป็นทุกข์เราไปปกไปป้องมันไว้เราไม่หาทางกำจัดมันออกจากจิตใจของเราก็ทุกข์อยู่ไม่จบไม่สิ้นนะพอไปทำงานรับใช้มันแล้วค่อยปกค่อยป้องมันอีกต่างหากไม่ทำให้ปกป้องมันก็มันไปก็ไม่ไปกับมันรู้ทันเอามากลับมารู้ตัวถ้ายังไม่ทันความคิดเอากลับมารู้สึกตัวก่อนถ้ามันทันความคิดแล้วก็ไม่ไปมันโกรธก็ไม่โกรธกับมันก็รู้เฉยๆเนี่ยก็ไม่ไปรับใช้มันทุกข์มันก็เบาเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้พอเราก็เป็นทาสรับใช้เข้ามาหลายกับหลายกันเนาะมันจะไปออกจากมันทีเดียวมันก็ไม่ใช่ของง่ายแล้วพอมันควบคุมเราหมดตอนนี้เราต้องฟังคำสั่งมันนะมันบอกให้โกรธเราก็ไม่ขัดขืนต่อสู้อะไรมันก็ไปโกรธกับมันทันทีก็ไปเป็นความโกรธกับมันจริงๆอันนี้มันก็เป็นแค่อาการนะจะพูดไปมันเป็นแค่อาการเท่านั้นแหละมันเป็นความรู้สึกอันหนึ่งนะความโกรธก็ดีความรักความชังอะไรก็ดีมันเป็นความรู้สึกขึ้นมาแล้วเราหลงเข้าไปเป็นเพราะสติเราไม่มีเราเลยหลงเข้าไปเป็นอันเดียวกับมันแต่ถ้ามันรู้ทันแล้วมันเห็นมันโกรธก็ไม่มีใครไปโกรธกับมันมันจะเป็นแบบนั้นถ้าเราทำความรู้สึกตัวไปมากๆแล้วมันจะเป็นแบบนั้น เห็นมันโกรธแล้วไม่ไปโกรธกับมันพอเราไม่ไปมันก็ดับมันจะเป็นคนเห็นอยู่งั้นทีนี้เห็นโกรธก็ไม่ไปโกรธกับมันเห็นมันชอบไม่ชอบก็ไม่ไปเป็นกับมันไม่เข้าไปเป็นแล้วมันก็ไม่ทุกข์ที่ทุกข์มันเพราะเราเข้าไปเป็นอันเดียวกับความโกรธอันเดียวกับความรักความชังมันไม่มีสติเท่านั้นเองพูดไปแล้วก็อยู่ที่สติอันเดียวนี่แหละสติความระลึกได้นะท่านก็บอกแล้วทำมีอุปการะมาก2 อย่างสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสติความระลึกได้เราก็ระลึกไม่ได้นะมีแต่กิเลสจูงไปก็ไม่เอากลับเข้ามาอีกต่างหากนะสัมปชัญญะความรู้ตัวเราก็ไม่มี
ก็ออกไปกับกิเลสทั้งวัน ไม่เอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยมันไม่มีนะมันไม่ได้เอามาใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าก็บอกไว้แล้วทำไมมีอุปการะมาก2 อย่างสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเราก็ไม่เอามาปฏิบัติกับความระลึกได้แล้วก็ไม่มีเราก็ออกไปกับความคิดทั้งวันมันคิดไปไหนก็ไปกับมันพาไปโกรธไปเกลียดไปรักไปชังทั้งวันก็ไปกับมันอยู่อย่างนั้นแล้วเมื่อไหร่จะเหนือกิเลสได้นะมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเหนือกิเลสได้เลยเพราะเชื่อฟังคำสั่งมันเหลือเกินก็เป็นทาสรับใช้มันอยู่ไม่จบไม่สิ้นไม่หาทางต่อสู้ไม่ขัดไม่ขืนมันจูงไปไหนก็ไปกับมันถ้าต่อสู้ขัดขืนมันคิดไปก็ไม่ไปคิดกับมันเอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยถ้าฝึกใหม่ๆก็ต้องทำอย่างนี้เนี่ยคือการต่อสู้ขัดขืนนะไม่ไปคิดกับมันคิดไปเอามารู้สึกตัวมันชอบมันชังก็เอากลับมารู้สึกตัวอย่าไปกับมันเนี่ยต่อสู้ขัดขืนอยู่แบบนี้สะสมกำลังสติไปจนเป็นสมาธิจิตตั้งมั่นนะมันทันความคิดเห็นมันคิดนั่นแหละเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันไปเรื่อยๆมันสะสมไปมันมากไปเองของทุกสิ่งอย่างมันไม่ได้มากขึ้นมาทีเดียวหรอกมันก็ไปจากของน้อยๆนี่ละทำทุกวันมันก็เลยมากขึ้นไปเรื่อยๆนะสติก็เหมือนกันใหม่ๆมันก็เผลอไปทั้งวันนั่นแหละไม่ทันมันหรอกนะมันจูงจมูกไปทั้งวันกว่าบางทีก็รู้สึกตัวได้แค่2 ครั้งในวันหนึ่งใหม่ๆก็อย่างนั้นถ้าฝึกไปฝึกมามันก็จะเผลอน้อยลงนะเผลอก็ไม่นานมันก็กลับมารู้ตัวแล้วมันก็จะไม่อยากจะออกจากบ้านแล้วนะจะอยู่แต่ในบ้านกายกับจิตมันก็จะอยู่ด้วยกันนะทีนี้มันจะไม่ออกไม่พลากจากกันละถ้าสติดีเท่าไหร่มันก็เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะต้องอาศัยการฝึกอาศัยการต่อสู้ขัดขืนเอาไม่ใช่เราจะทำตามคำสั่งของกิเลสที่เรามาภาวนาเนี่ยเราก็มาชำระกิเลสออกจากจิตจากใจไม่ใช่เราจะมาส่งเสริมมันไปกับความคิดนี่คือไปส่งเสริมมันไปกับความโกรธก็ไปส่งเสริมมันทั้งนั้นแหละมันไม่ได้ตัดวงจรมันแล้วแบบนั้นนะมันความเกิดตายก็ยืดยาวออกไปอยู่เหมือนเดิมถ้าตัดสั้นเข้ามาก็มันคิดไปเอากลับมารู้ตัวนี่จะตัดสั้นทำลายวงจรของมันการเกิดตายมันจะได้สั้นลงความทุกข์มันจะน้อยลงความเป็นตัวเป็นตนมันก็จะน้อยลงเองถ้ามันไม่ได้ไปกับความคิดแล้วนะมันก็ไม่ทุกข์แล้วนะหยุดการปรุงแต่งได้มันก็ไม่ทุกข์คิดทั้งวันมันก็ไม่ทุกข์กับความคิดมันถ้าหยุดมันได้แล้วมันก็เป็นอิสระจากความคิดอิสระจากการปรุงแต่งมันขาดจากกันแบบนั้นนะมันคิดทั้งวันก็ไม่มีใครไปทุกข์กับมันเพราะมันไม่มีเจ้าของอันนี้เรายังไม่เป็นอย่างนั้นก็คิดมาก็ทุกข์กับความคิดอยู่นั่นเพราะไปเป็นอันเดียวกับความคิดสติไม่ทันความคิดมันเลยไม่แยกจากกันไม่ขาดจากกันมันไม่เหลือวิสัยหรอกถ้าเราทำให้ต่อเนื่องนะมันเป็นได้ทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเราเดินตามทางมรรค8ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะมีสติไปในกายเวทนาจิตธรรมท่านก็บอกไว้แล้วเนี่ย7 วัน 7 เดือน 7 ปีท่านก็รับรองไว้หมดแล้วแต่นี่เราไม่สติมันไม่อยู่ในกายนี่สิมันออกนอกกายไปหมดนะออกไปคิดไปปรุงไปแต่งนั้นมันไม่อยู่ในกายนะมันถึงเป็นทุกข์อยู่ไม่จบไม่สิ้นแล้วก็ไม่เอาเข้ามารู้สึกตัวมันต้องเผลอไปเอารีบเอากลับมารู้สึกตัวทำให้ได้อย่างนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับไม่ต้องทำเฉพาะตอนนั่งหลับตาทำได้ทั้งวันนั่งหลับตาเดินจงกรมมันคือในรูปแบบแต่อันนี้มันทำได้ตลอดเวลานะไม่ต้องรอนั่งหลับตาก็ทำได้มีสติอยู่กับตัวนั่นแหละคือความเพียรมีสติให้มันต่อเนื่องนะเป็นความเพียรอยู่ตลอดมีสติมันจะออกไปคิดไม่ได้มันจะไม่เผลอถ้ามีสตินะที่มันเผลอนะเพราะมันไม่มีสติไม่มีสติมันก็ออกไปคิดอดีตอนาคตแล้วก็ไปชอบไปชังไปเห็นแต่ข้างนอกนั่นออกนอกแล้วก็ไปเห็นคนอื่นนะไม่เห็นตัวเองไปเห็นคนอื่นไปเห็นความไม่ดีของคนอื่น
แต่ความไม่ดีของตัวเองไม่เห็นถ้ามันออกนอกแล้วมันจะไปแบบนั้นไปตามทางกิเลสที่มันเคยไปนะมันชำนาญอยู่แล้วเราต้องเอากลับมารู้ตัวอย่าไปกับมันเอากลับมารู้สึกตัวเราจะทำของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้มันเป็นเองนะมันจะเป็นของมันเองถ้าเราไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืนมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นได้เพราะยอมเขาทุกอย่างมันพาไปไหนก็ไปหมดไม่ขัดขืนนะครับมันก็พาลงที่ต่ำนั่นแหละมันไหลลงที่ต่ำนะมันไม่ได้ขึ้นสูงหรอกให้กิเลสพาไปตามทางของกิเลสลงต่ำไปเรื่อยนะเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกไปนู่นมันจะพาไปนู่นนะแต่ถ้าไปตามทางมรรค8ของพระพุทธเจ้านี่มันจะพ้นจากกิเลสนะมันคิดเราไม่ไปคิดกับมันเราโกรธมันโกรธแล้วก็ไม่ไปโกรธกับมันเอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยมันจะค่อยสั้นเข้ามาเองนะการเกิดตายจะสั้นลงเองการเป็นทาสรับใช้กิเลสมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยตัวตนก็เบาบางจางออกจนพ้นมันได้โดยสิ้นเชิงนั่นแหละนะมันก็ไม่ไปทุกข์กับความคิดแล้วทีนี้ความคิดมันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นมันก็คิดทั้งวันนะไม่มีเจ้าของแล้วก็ไม่มีใครไปทุกข์เพราะไม่มีใครไปเป็นเจ้าของความคิดทำไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะต่อไปเป็นได้ทุกคนนั่นแหละมันก็เป็นอิสระแล้วอิสระจากความคิดทั้งวันก็ไม่มีเจ้าของก็ไม่มีใครไปทุกข์กับความคิดมันก็มีแค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็อยู่ที่สติอันเดียวเนี่ยอย่าให้มันออกไปคิดไปปรุงไปแต่งเอากลับเข้ามารู้ตัวมันก็ไม่จะว่ายากมันก็ไม่ยากจะว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายมันก็ไม่แต่มันก็ไม่เหลือวิสัยมันสู้ความเพียรของเราไม่ได้หรอกเพียรอยู่ตลอดเวลามันเผลอไปก็เอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยเพียรอยู่อย่างนี้นะสติให้มันต่อเนื่องอยู่อย่างนี้ทั้งวันก็ได้ภาวนาทั้งวันนะโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตานั่นแหละไม่หลับตาก็ภาวนาได้สติอยู่กับตัวมันก็เป็นความเพียรอยู่ตลอดอยู่แล้วก็แค่นี้แล้วนี่เนาะก็ขอยุติลงเพียงเท่านี้เนาะก็พอจะได้รู้เป็นแนวทางว่ามันไม่ใช่จะนั่งหลับตาอย่างเดียวกันภาวนามันอยู่ที่สติเนี่ยสติยังไงให้มันต่อเนื่องเท่านั้นเองให้มันรู้ตัวต่อเนื่องนี่คือความเพียรมีสติเนี่ยได้ภาวนาทั้งวันทำงานอยู่ก็ภาวนาได้สาธุครับก็วันนี้หลวงพ่อพูดถึงการใช้การทำให้มีสติในชีวิตประจำวันนะครับก็พูดถึงเรื่องสติทุกครั้งเวลาทำงานนะฮะใช้เวลาทำงานนะฮะบางทีเราเหมือนง่ายนะแต่มันก็ยากอยู่นะหลวงพ่อนะมันไม่เหลือวิสัยมันอยู่ที่ทำยังไงให้มันต่อเนื่องจนเป็นความเคยชินแล้วมันง่ายเองงานแต่ละสิ่งละอย่างมันไม่ใช่ง่ายเราต้องทำให้มันทำนานจนเป็นความเคยชินแล้วมันจะง่ายเองไม่ว่างานทางโลกทางธรรมก็เหมือนกันแต่เป็นครูเขาก็ต้องไปเป็นผู้ช่วยครูก่อนไปครูฝึกหัดใช่ไหมทุกสิ่งอย่างมันก็ต้องยากก่อนใหม่ๆแต่ถ้าเราทำต่อเนื่องเป็นความเคยชินแล้วมันง่ายเองมันง่ายเท่านั้นแหละถ้าทำต่อเนื่องมันชำนาญเองมีญาติธรรมท่านไหนอยากถามอะไรกับครูบาอาจารย์ไหมครับมีใครจะถามก็มากราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ คือหนูเคยเหมือนกับว่าพยายามปฏิบัติตามรูปแบบแต่ว่าก็ไปศึกษามาหลายๆแบบอะค่ะแล้วก็ไม่ค่อยเจอที่เรารู้สึกว่าเราสบายก็เลยลองทำแบบที่ตัวเองชอบขึ้นมาเองค่ะนี่ก็ทำเป็นแบบลักษณะที่ว่าเวลาเดินก็เดินเหมือนกับเราเดินปกติไม่ได้มีท่าทางอะไรก็พยายามสำรวมแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเรากำลังเดินไปแล้วเวลานั่งก็คือก็นั่งแบบดูตัวเองกับเพื่อมหายใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วช่วงนั้นนี่ก็คือ
ก็พยายามก็พอดีไม่ค่อยมีภาระก็ได้ทำทาน มีโอกาสได้รักษาศีลอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็จะมีสติอยู่ ก็คือในช่วงเวลาประจำวันเนี่ยก็คือมันก็จะเห็นเวลาเราเดินเราก็จะเห็นเหมือนกับร่างกายเราเดิน แล้วก็เวลาเราเหมือนไปคิดอะไรมันก็จะรู้ว่าไปคิดแต่มันก็จะกลับมาที่ร่างกายเราเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ทำไปได้สักแป๊บหนึ่งก็มีภาระก็เลยแบบค่อยๆห่างไป คราวนี้ก็เลยเริ่มอยากเรียนแบบเป็นรูปแบบจริงจัง ก็ไปเรียนแบบเป็นครึ่งปีอะไรเงี้ยค่ะ ที่มีแล้วก็เขาก็จะสอนให้จับจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไปเรียนมาปุ๊บช่วงเรียนอยู่มันก็เหมือนกับด้วยบรรยากาศมันก็ทำให้เราก็พอทำได้ในมีความสงบอย่างที่พระอาจารย์บอก แต่ว่าหนูรู้สึกหนูไม่ค่อยมีสติในชีวิตประจำวัน แต่มีความสงบช่วงที่ปฏิบัติ คราวนี้พอมาทำกลับมาทำเองที่บ้านเรียนจบแล้ว กลับมาทำที่บ้านพอนั่งแบบเป็นรูปแบบนั้นหนูรู้สึกเหมือนดูเพ่งแล้วมันปวดหัวค่ะคราวนี้หนูก็พยายามที่จะค่อยๆแก้อยู่ว่ามันนั่งแบบเป็นรูปแบบที่ไปเรียนมาเนี่ย พอไม่อยู่ในคอร์สของเขาแล้วครึ่งปีจบมาแล้วมันก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่ามันเวลาเรานั่งแล้วเราปวดหัว แล้วก็พอศีลก็กลางๆแล้วไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนทานก็กลางๆเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เหมือนกับสติมันก็ประจำวันที่อย่างที่พระอาจารย์บอกคือก็ทำไม่ได้เหมือนเดิมแต่คราวนี้หนูก็เลยพยายามที่จะกลับมาทำแบบไม่ใช่รูปแบบเหมือนที่เรียนมาแต่ก็คือเป็นรูปแบบที่เราเคยทำเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะก็จะเป็นถนัดเป็นเดินจงกรมแล้วก็เมื่อกี้ก็ลองพยายามนั่งสมาธิแบบที่ไม่หลับตาค่ะเพราะรู้สึกว่าที่ฟังพระอาจารย์สอนด้วยก็คือก็รู้สึกว่าก็ปวดหัวน้อยลงคราวนี้หนูก็เลยคิดว่าคือแล้วที่เราจะมีสติในชีวิตประจำวันได้โดยอัตโนมัติเนี่ยก็คือว่าเราก็ต้องมีจิตตั้งมั่นมีสมาธิในระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีศีลเพื่อให้มีคุณภาพจิตให้จิตมันตั้งมั่นได้ในระดับหนึ่งอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะพระอาจารย์คือมันอยู่ที่ความต่อเนื่องของสติถ้าเราคิดได้ค่อยมาบริกรรมทีหนึ่งหรือมีสติรู้สึกตัวทีหนึ่งนี้มันก็ไปไม่ได้มันต้องทำให้ต่อเนื่องมันเผลอไปรีบเอากลับมารู้ตัวเผลอทั้งวันเอากลับมารู้สึกตัวทั้งวันต้องทำให้ได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับไม่ใช่เราจะไปทำเฉพาะนอนนั่งหลับตาอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้น่ะถ้ามันปวดหัวเนี่ยคือเราไปบังคับมันแล้วมันไม่สบายมันไม่ธรรมชาติแล้วนะถ้าธรรมชาติมันจะไม่อึดอัดขัดข้องมันจะเบาจะสบายถ้าทำถูกวิธีถ้าไม่ถูกวิธีแล้วมันจะปวดหัวอึดอัดขัดข้องขึ้นมาเลยจนไม่อยากจะนั่งนะเนี่ยเราจะไปเอาเฉพาะตอนนั่งต้องทำให้ได้ทุกอิริยาบถตื่นเช้ามากับสติติดแนบไปกับตัวเลยเราจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่มีสติอยู่กับกายที่มันเคลื่อนไหวไปห้องน้ำก็รู้เดินไปก็รู้ไปแปรงฟันก็รู้บ้วนปากก็รู้ล้างหน้าอยู่ก็รู้เช็ดหน้าอยู่ก็รู้ถ่ายหนักถ่ายเบาอยู่ก็มีสติรู้สึกตัวอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเดินออกจากห้องน้ำมาก็รู้สึกตัวไปทำงานในกิจวัตรประจำวันทุกสิ่งอย่างสติต้องติดแนบไปกับตัวรู้สึกตัวอยู่งั้นตลอดเวลานะมันเผลอไปเอามารู้สึกตัวอันนี้คือความเพียรสติทำให้มันต่อเนื่องความเพียรคือมีสติต่อเนื่องนั่นเองเราจะไปทำงานในกิจวัตรประจำวันก็ให้มันมีสติจดจ่อต่อเนื่องอยู่กับงานที่เราทำมันเผลอไปเอากลับมารู้สึกตัวเนี่ยมันได้ภาวนาทั้งวันโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตานั่งหลับตาเนี่ยมันจะเครียดเพราะเราไปบังคับมันจะไม่ให้มันคิดเรื่องของเรื่องจะเอาให้มันสงบไม่อยากให้มันคิดพอมันคิดก็ทุกข์ขึ้นมาทันทีเนี่ยมันบังคับยิ่งบังคับมากมันก็ยิ่งทุกข์มากมันจะบีบเราเข้ามาจนเราทนไม่ไหวเราก็ลุกไปแล้วทีนี้นะเรามันทำได้ทุกอิริยาบถนะมันไม่ใช่เฉพาะจะนั่งอย่างเดียวถึงจะทำได้มันตื่นนอนมามันทำได้ตลอดเวลาเราจะเดินไปทำอะไรเนี่ยมีสติรู้อยู่กับงานที่เราทำมันเผลอไปเอามารู้สึกตัวอยู่เนี่ยทำได้ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องนั่งหลับตาเนี่ยมันไม่มีเวลาไหนที่ไม่ได้ภาวนานะนี่เราจะรอแต่เพราะเวลานั่งหลับตาหลวงพ่อคุยมาเยอะแล้วทั้งพระทั้งโยมก็ดีชี้ก็ดีนะจะเน้นให้หลับตาบริกรรมให้มันสงบจะ30-40 ปีอยู่ก็มี
นะมันก็ได้แค่นั้นมันไปไม่ได้หรอกมันติดความสงบแล้วมันไม่ไปบางคนติดความสงบอยู่อย่างนี้40 ปีก็มีถ้าทำอย่างนี้ไม่ติดนะทำอย่างหลวงพ่อบอกมันจะไม่ติดความสงบเพราะมันไม่ได้สงบแบบนั่งหลับตามันสงบแบบอยู่สติอยู่กับตัวเดินก็รู้ว่าเดินเนี่ยมันทำอะไรมันรู้อยู่กับตัวตลอดมันสงบแล้วนี่สงบจากความคิดด้วยมันคิดไปเอามารู้สึกตัวมันก็สงบแล้วมันจะสั้นเข้ามาทุกข์มันจะน้อยลงมันจางออกไปหมดจากความเป็นตัวเป็นตนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิมันจะจางออกแต่ก่อนเนี่ยใครพูดไม่เข้าหูไม่ได้หรอกนะควันออกหูสวนทันทีถ้ามีสติแล้วมันจะไม่สวนทันทีเราไม่มีสติมันก็แล้วแต่มันจะสั่งให้พูดเพราะมันอยู่ภายใต้การควบคุมของกิเลสหมดสติเราไม่ทันมันควบคุมเราได้หมดสั่งให้ด่าก็ต้องด่าสั่งให้โกรธก็ต้องโกรธเพราะเราเป็นเอาพูดตามสไตล์หลวงพ่อนะเป็นขี้ข้ารับใช้มันมาหลายกับหลายกันแล้วนี่คือสไตล์หลวงพ่อมันจะพูดแบบไม่เพราะแบบพูดแบบกะเหรี่ยงพูดแบบพื้นบ้านนะแบบธรรมชาติสมัยพ่อขุนรามมันเป็นเราไปเป็นขี้ข้ารับใช้มันมาจนเป็นความเคยชินเราไม่อยากจะออกจากมันใช้ให้ไปไหนเราก็ต้องไปหมดเพราะเราไม่มีสติถ้ามีสติมันใช้ก็ไม่ไปมันทันหมดโกรธมามันก็ทันมันก็ไม่ไปกับความโกรธแล้วกิเลสมันใช้งานไม่ได้การเป็นขี้ข้ากิเลสน้อยลงเนี่ยถ้าทำอย่างนี้การเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสจะน้อยลงจะตัดสั้นเข้ามาเรื่อยวงจรการทำงานของกิเลสมันจะสั้นเข้ามาเพราะเราไม่ออกไปรับใช้มันเพราะสติทันอยู่ตลอดนี่จนเป็นมหาสติทำไปเรื่อยๆจากสติที่เผลอๆหลงๆเดิมๆอย่างวันนึงก็คิดได้2 ครั้งก็มีมันจะสะสมไปมากๆเนี่ยสตินะมันเป็นสัมมาสติแล้วมันอยู่ในกายมันไม่ออกนอกกายทีนี้จนสัมมาสติมากเข้ามันเป็นสมาธิตั้งมั่นมันก็เป็นสัมมาสมาธิมันก็ทันความคิดแล้วนะทันอารมณ์ทุกสิ่งอย่างถ้ามีสติมันมาคิดปรุงแต่งก็รู้ทันมันชอบไม่ชอบมันก็รู้ทันโกรธขึ้นมามันก็รู้ทันเห็นมันโกรธแล้วมันจะไม่ไปโกรธกับมันถ้าทำนี้ต่อไปจะเห็นมันโกรธนะเห็นมันคิดแล้วไม่ไปคิดกับมันเห็นมันหงุดหงิดแล้วไม่ไปหงุดหงิดกับมันนี่มันทันแบบนี้เพราะมันมีสติแต่เราไม่ได้เจริญสติอย่างนี้เราเน้นเอาแต่บริกรรมให้สงบเข้าใจไหมบางคนนี่แม่ชีนี่60 ปีก็มีหายใจเขาพุทออกตัวจะให้สงบไงแต่ใครพูดไม่เข้าหูโกรธนะยิ่งสงบมากยิ่งโกรธง่ายจะบอกไว้ก่อนเพราะเราเน้นเอาแต่ความสงบที่นี้สติไม่ทันความคิดเราไม่ได้เน้นสติแบบนี้พุทธเจ้าก็บอกแล้วมีสติเป็นท่านก็เปรียบไว้หมดแล้วเนี่ยสติเป็นไหมรอยเท้าสัตว์ทั้งหลายมารวมอยู่ในรอยเท้าช้างฉันใดคำสอนของพุทธเจ้าทั้งหมดทั้งมวลก็มารวมอยู่ที่สติอันเดียวนี่แต่เราไม่เอาสติเราเอาความสงบอย่างเดียวใช่ไหมล่ะส่วนมากจะไปเอาเน้นความสงบทีนี้สติไม่มีบางคนก็ไปจำศีลอยู่วัดเดือนหนึ่งหรืออะไรเนี่ยก็เน้นแต่ความสงบพอกลับบ้านไปแฟนบ่นให้หน่อยก็หงุดหงิดสวนทันทีจนแฟนได้ด่าให้ว่าอันไหนไปว่าไปปฏิบัติธรรมเป็นเดือนสู้เราอยู่บ้านก็ไม่ได้ยังไม่ใช่หลังไม่ต้องไปแล้วก็ไม่เห็นทันกิเลสอะไรกิเลสจูงจมูกไปไหนก็ไปเหมือนเดิมจะเป็นขี้ข้ารับใช้เข้าไปถึงไหนนะอันนี้มันไม่มีสติเราไม่เน้นสติเราไปเน้นแต่ความสงบไม่งั้นพุทธเจ้าท่านจะบอกไว้ทำไมท่านมีอุปการะมาก2 อย่างสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวมันทำไมไม่เอามาปฏิบัติทำไมไปเน้นแต่ความสงบทำไมไม่เน้นสติความรู้สึกตัวนี่มันถึงจะทันความคิดทันกิเลสใช้งานไม่ได้กิเลสจูงจมูกไปรับใช้มันไม่ได้เพราะสติทันมันโกรธมาก็ทันไม่ไปโกรธกับมันเนี่ยจะอิสระจากกิเลสไปเรื่อยจนเหนือกิเลสไม่ใช่จะเป็นทาสรับใช้กิเลสอยู่งั้นจนตายนะเป็นทาสรับใช้เข้ามากี่กับกี่กันแล้วเนี่ยสไตล์ของพ่อมันจะเป็นแบบนี้มันพูดไม่ค่อยเพราะกับเขาหรอกพูดกับกิเลสไม่ต้องไปพูดเพราะกับมันทำให้เราทุกข์มากี่กับกี่กันแล้วจะไปใบหน้ามันทำให้กิเลสเอามาเปิดเผยบ้างนะนี่ใครแตะก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะมัวแต่เอาความสงบใครแตะก็ไม่ได้แต่นิดหน่อยก็คอยจะหน้าเขียวขึ้นมาเป็นเจ้าเข้าอยู่นั่นนะแล้วไปเอาแต่ความสงบมันช่วยอะไรได้บ้างมันช่วยไม่ให้โกรธได้ไหมก็เห็นโกรธอยู่เหมือนเดิมไปเข้าคอร์สบางทีก็เขาจัดคอร์สที่ไหนกูก็ไปหมดนั่นแหละนะผลสุดท้ายกลับมาบ้านกับแฟนบ่นให้หน่อยก็เอาอีกแล้วหน้าหงิกหน้างอไปมันทันที่ไหนน่ะมันไปเอาแต่ความสงบอย่างเดียวมันไม่มีสติ
ให้เน้นสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวทำมีอุปการะมากท่านก็บอกแล้วทำไมเราไม่เอามาปฏิบัตินะความสงบอย่างนั้นฤาษีชีไพรสมัยพุทธกาลเขาก็ทำได้เหาะเหินเดินอากาศได้ด้วย ได้ถึงสมาบัติ8เนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะก็ไปอยู่กับดาบททั้งสองเห็นไหมจนได้สมาบัติ8ท่านก็ว่าไม่ใช่ทางแล้วทำไมเราถึงจะไปเน้นเอาแต่ความสงบอย่างนั้นท่านบอกว่าไม่ใช่ทางถึงออกจากดาบทไปใช่ไหมนั่นน่ะไปบำเพ็ญทุกขลกิริยาเห็นไหมท่านก็ว่าไม่ใช่ทางอีกท่านถึงไปใต้ร่มโพไปเอาอานาปานสติใช่ไหมล่ะเนี่ยเราทำไมจะเป็นเน้นอย่างท่านแล้วท่านไม่บอกว่าไม่ใช่ทางแล้วเราทำไมเราจะเป็นเน้นแต่เอาแต่ความสงบอย่างนั้นนะแล้วสงบมาก็อย่างว่าไปเข้าคอร์สมาเดือนนึงกลับบ้านแฟนบ่นให้หน่อยก็นั่งยิกหน้างอทีหลังไม่ต้องไปแล้วฉันอยู่บ้านฉันยังดีกว่าเธออีกเนี่ยเขาว่างั้นอีกไปปฏิบัติธรรมมาเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านทำไมหน้ายิกหน้างอว่าหน่อยก็ไม่ได้คอยแต่จะโกรธนะเห็นไหมมันไม่มีสติมันเป็นเน้นเอาแต่ความสงบนั่นเห็นไหมความสงบมันช่วยอะไรได้บ้างมันมีสติแล้วมันสงบจากกิเลสพร้อมไปเลยสติสมาธิปัญญาไปด้วยกันไงอันนั้นสติได้ความสงบอย่างเดียวถ้าบริกรรมเนี่ยความสงบอย่างเดียวเท่านั้นแล้วสติสมาธิปัญญาไม่มีเนี่ยนึกเองนะไปปฏิบัติธรรมเดือนนึงแฟนบอกทีหลังไม่ต้องไปหรอกฉันอยู่บ้านยังดีกว่าเธออีกเอากลับไปจากปฏิบัติธรรมมาถึงบ้านเดี๋ยวนี้พูดเดี๋ยวนี้ก็โกรธขึ้นมาทันทีนะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเพราะไปเน้นเอาแต่ความสงบมันไม่มีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวมันไม่เอาตามอย่างพระพุทธเจ้าท่านทำมาหมดแล้วเนี่ยที่ทำอย่างที่ว่าเนี่ยท่านทำมาหมดแล้วท่านบอกไม่ใช่ทางได้สมาบัติ8แล้วเราได้หรือยังสมาบัติ8เน้นเอาแต่ความสงบนั่งเมื่อไหร่ก็จะให้สงบพอไม่สงบก็หงุดหงิดปึดปัดไปนะใช่ไหมล่ะอยากให้สงบเหมือนเมื่อวานนี้วันนี้ทำไมไม่สงบวะนั่นน่ะมันเป็นเน้นเอาแต่ความสงบทำไมสติไม่เน้นเอาสติเอาความรู้สึกตัวนี่มันได้ทั้งสติสมาธิปัญญามันเหนือกิเลสไปเรื่อยต่อไปได้4 ข้อกิเลสเนี่ยทำไมไม่เอาทำไมจะเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสอยู่งั้นไม่เข็ดไม่หลาบแล้วมันทุกมากี่กับกี่กันแล้วไปเป็นขี้ข้ารับใช้คนไม่เห็นทุกข์เห็นโทษมันทำให้ใครสุขบ้างยิ่งโกรธมากก็ยิ่งทุกข์มากยิ่งทำงานให้มันมากก็ยิ่งทุกข์มากใช่ไหมแล้วทำไมไปโกรธให้มันทำไมรู้ว่าไปโกรธให้มันแล้วจะต้องทุกข์ทำไมไปโกรธนะจะโง่ไปที่ไหนเทพาไปนะสปายหลวงพ่อมันจะพูดแบบนี้มันเป็นแบบกระเหลี่ยงนะมันสไตล์มันแบบนี้จะให้พูดเพราะพูดหลวงพ่อพูดไม่เป็นไม่อยากจะไว้หน้ามันหรอกเท่าไรเรากิเลสมันทำให้เราทุกข์มากี่กับกี่กันแล้วจะไปเกรงใจมันทำไมเกลียดนะแล้วมันไม่มีสติเราไปเน้นเอาแต่ความสงบนะสติความระลึกได้ก็ไม่มีสัมปชัญญะความรู้ตัวก็ไม่มีเน้นจะให้มันสงบกี่ปีกี่ชาติกับบริกรรมให้สงบอยู่นะแล้วก็ไม่ทันความโกรธความคิดอีกอันนี้ทันความคิดเลยมันคิดไม่ไปคิดกับมันโกรธไม่ไปโกรธกับมันเลยนี่เป็นอิสระจากกิเลสต่อไปจะถามใช่ไหมเอาหลวงพ่อพูดคนเดียวก็ลงโมโหพอดีเลยโมโหให้กิเลสนี่แม่มันเป็นขี้ข้ามันมาหลายกับหลายกันแล้วต้องโมโหให้มันหน่อยนะกราบหลวงพ่อค่ะพอดีหนูอะค่ะหนูภาวนาหนูเจอจิตผู้รู้ที่อยู่ข้างในเป็นมันตั้งมั่นอยู่ของมันวกเข้าไปก็เจอวกไปก็เจอแล้วมันก็สบายอยู่กันตรงนั้นมาหลายปีแล้วอะค่ะแล้วอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าสติที่มันอยู่ข้างในเนี่ยมันทำให้เราอะมันหงุดหงิดอย่างมากก็แค่หงุดหงิดแค่โกรธนี่โกรธเกลียดพยาบาทนี่ไม่มีละน้อยมากแบบมันไปไม่ถึงอะค่ะมันแค่หงุดหงิดนิดเพราะว่าเราจิตส่งออกนอกเราต้องทำงานบางทีมันก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ถามว่าพอมันวกกลับมามันเย็นมันสบายมันกลับไม่โกรธมันควรจะโมโหควรจะเกลียดควรจะอะไรเงี้ยแต่มันไม่เป็นนะคะแล้วก็ถ้าเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่ก็ยังทราบว่ากิเลสมันยังเหลืออยู่ข้างนอกก็ยังมีอยู่ค่ะถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะบรรลุธรรมเนี่ยมันมีไหมคะอันที่ 1อันที่ 2ถ้าเรามีฐานตั้งมั่นเนี่ยค่ะอยู่ข้างในแล้วถ้าจิตกับสติมันอยู่ด้วยกันเนี่ยสมมติว่าจะตายนะคะแล้วเราอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยแล้วเราเห็นข้างนอกไม่ใช่เราเลยเราไม่รู้สึกอะไรกับตรงนั้นแล้วเราก็อยู่บนความว่างแบบเนี้ยค่ะเราจะตายไปเนี่ยมันก็ไม่น่าจะตก
อยู่ในอบายภูมิแล้ว แล้วก็ไม่มันน่าจะมีระดับในการขึ้นไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะหลวงพ่อ ถ้าเรามีสติอยู่ในกายอยู่ตลอดเวลามันคิดไป ก็เห็นมันคิด แต่เราไม่ไปคิดกับมัน มันโกรธมาเห็นมันโกรธไม่ไปโกรธกับมัน มันก็เหนือกิเลสไปเรื่อยการเป็นทาสรับใช้กิเลสก็น้อยลงไปพร้อมกัน อันนี้เราไม่มีสติ พอมันโกรธเราก็เข้าไปเป็นความโกรธกับมัน เป็นเนื้อเดียวกัน เรากับกิเลสก็เลยเป็นอันเดียวกัน ความโกรธกับเราก็เลยเป็นอันเดียวกัน มันแยกไม่ออก เพราะเราไม่มีสติ มันอยู่ที่สติอันเดียวที่มันโกรธก็เพราะมันไม่มีสตินั่นแหละเขาฆ่ากันมันบันดาลโทสะมันไม่มีสติ ถ้ามีสติใครจะไปฆ่ากันมันก็เหนือกิเลสไปเรื่อยแล้วโกรธมาก็ทันแล้วใครจะไปฆ่ากันด่าก็ยังไม่ได้ด่าเลยเพราะมันรู้ทันหมด ถ้ามันไม่รู้ทันก็กิเลสจุงจมูกไปไหนมันก็ไปกับมันเหมือนเป็นขี้ข้ารับใช้เขาอยู่นั้นแล้วกลับมาก็มาบ่นทุกข์มันทำได้ทุกคนนะถ้าใครตั้งใจทำมีสติอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็เหนือกิเลสไปเรื่อยมันก็พ้นจากทุกข์ไปเรื่อยนั่นแหละนะกิเลสมันก็มาใช้งานไม่ได้ท่านละต่อไปกิเลสมันก็จะได้บ่นบ้างละนะถ้าเราไม่ไปทำงานให้มันก็จะบ่นว่าลูกน้องกูมันจะชักจะหัวแข็งขึ้นมาแล้วแต่ก่อนมันใช้มันวิ่งหัวซุกหัวซุนมาใช้ไปไหนมันก็ไปแต่ตอนนี้มันแข็งข้อมันไม่ค่อยไปแล้วนะพอสติมันทันเนี่ยมันไม่ไปอะไรนี่ข้างในแล้วทันความคิดหรือยังมันคิดไปทันไหมก็เห็นมันคิดนะมันไม่พอใจก็เห็นมันหงุดหงิดก็ต้องเห็นนะใช่ค่ะเห็นแล้วไม่ไปยุ่งกับมันถ้าเห็นก็รู้เฉยๆนะมันโกรธมาก็รู้เฉยๆมันชอบมันชังรู้เฉยๆมันสุขก็รู้เฉยๆมันทุกข์ก็รู้เฉยๆอย่าไปกับมันเพราะบางครั้งเห็นทุกข์มันเห็นเยอะมากเลยแต่ถ้าเราไปจมกับมันเราก็จะเยอะแต่ถ้าเราถอยออกมามันก็จะถ้าเราไปเป็นกับมันเมื่อไหร่ก็ทุกเมื่อนั้นแต่ถ้าเราไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันไม่ทุกข์ก็รู้เฉยๆนะมันโกรธมาก็รู้เฉยๆเนี่ยเห็นไหมไม่เข้าไปโกรธกับมันก็ไม่ทุกข์สิตัวตนมันก็น้อยลงไปเรื่อยเนี่ยจางออกบทต่อไปมันจะเหนือกิเลสกิเลสจะใช้งานไม่ได้อีกแล้วต่อไปจะเป็นอิสระทำแบบนี้แล้วจะได้พระอนาคามีไหมคะหลวงมันไม่ต้องไปหวังแล้วมันจะได้อะไรมันเรื่องของมันไอ้นั้นมันแค่สมมุติชื่อสมมุติเฉยๆมันจะได้ถึงขั้นไหนก็แล้วแต่อันนั้นมันสมมุติว่าจิตอยู่เป็นอย่างนี้คือระดับนั้นเป็นขั้นนั้นก็ว่าไปตามสมมุติแต่อันนี้ไม่ได้หวังว่าจะเป็นอะไรไม่เอาภาวนาไม่ให้มันเป็นอะไรอย่าไปอยากเป็นไม่ต้องไปอยากเป็นหรอกพระโสดาสกิทาคาพระอนาคาอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้มันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยทำภาวนาจนไม่มีความเป็นจนไม่เป็นอะไรจนหมดตัวหมดตนถ้าภาวนาไปถึงจุดนั้นไม่ใช่จะเอาขั้นนั้นขั้นนี้แบบนั้นภาวนาไม่ต้องไปเอาขั้นเอาให้ยังไงไม่ไปเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสอีกก็พอไม่ยังอยากเกิดอยู่เหรอยังอยากมาเป็นขี้ข้ารับใช้เขาอยู่เหรอแล้วถ้าจิตกับสติมันผูกด้วยกันแล้วพอตอนที่จะตายหลุดออกจากร่างเนี่ยค่ะมันก็ไม่ต้องไปเกิดก็ได้ถ้ามันยังมีอุปาทานความเป็นตัวตนอยู่มันก็ต้องมาเกิดยังมีความหลงอยู่ตราบใดก็ต้องมาเกิดอยู่ตราบนั้นแต่ถ้ามันไม่มีความหลงแล้วไม่มีใครไปยึดไปถืออะไรเลยเนี่ยมันคิดมาก็ไม่มีเจ้าของความคิดมันทุกข์ก็ไม่มีใครไปทุกข์มันคิดมาก็ไม่มีใครไปคิดกับมันเป็นความคิดล้วนๆเป็นสังขารปรุงแต่งล้วนๆเจ้าของไม่มีก็ไม่ต้องไปถามหาอีกหรอกว่าจะเกิดหรือไม่เกิดมันไม่ได้ขั้นไหนหรอกภาวนาไม่มีใครได้ขั้นมันเป็นสมมุติหมดละขั้นไหนก็แล้วแต่ไม่ได้อะไรหรอกนะแม้แต่ตัวตนก็หมดไปจะไปเอาขั้นไหนอีกไม่ต้องไปเอาขั้นไม่ต้องไปหวังว่าจะได้ขั้นนั้นขั้นนี้ภาวนาเพื่อจะละจะวางไม่ใช่จะไปเอาขั้นนั้นเอาขั้นนี้อยู่นั่นมันก็นะมันยังหวังจะเอาอยู่มันภาวนาจนไม่ได้อะไรนะจนไม่หมดจนหมดตัวหมดตนจนไม่ได้เป็นอะไรนั่นแหละนะเอาแค่นั้นพอไม่ต้องไปได้ขั้นไหนหรอกพอกลับมาอยู่กับตัวบ่อยๆมันก็มีความว่างก็อยู่มันว่างก็อย่าไปว่างกับมันรู้เฉยๆว่างก็ไม่ใช่เราอย่าไปว่างกับมันจะเข้าไปเป็นอยู่ตัวตนก็มีเหมือนเดิมก็ไปว่างกับมันก็เราว่างนะถ้าไปสุขกับมันก็เราสุขไปทุกข์กับมันก็เราทุกข์ไปเป็นหมดนั่นน่ะมันมีตัวตนอยู่ในการเข้าไปเป็นนั่นเห็นไหมไม่เป็นอะไรสักอย่างไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะขั้นไหนก็ไม่ได้อะไรเลยภาวนาแล้วไม่มีใครได้อะไรหรอกมันจะไปเอาอยู่นั้นมันก็จะไปพ้นจากทุกข์ได้ไงเขาภาวนาเพื่อจะปล่อยจะวางไม่ใช่ไปเอาขั้นนั้นเอาขั้นนี้เนี่ยมันยังเป็นอยู่มันก็ทุกข์อยู่นะใครเป็นอยู่ไงก็ทุกข์อยู่งั้นนะถ้ายังมีความเป็นอยู่มันก็ทุกข์อยู่นั่นให้มันหมดความมีความเป็นจนไม่ได้เป็นอะไร
คิดทั้งวันก็ไม่มีเจ้าของความคิดเนี่ยเป็นความคิดล้วนๆเป็นสังขารปรุงแต่งล้วนๆไม่มีเจ้าของนั่นลดละไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับสติก็เนี่ยละมันว่างก็ไม่ไปว่างกับมันรู้เฉยๆมันสุขก็ไม่สุขกับมันรู้เฉยๆยังไม่ไปเป็นอะไรจนทำอย่างนี้ไปแล้วมันหมดตัวหมดตนเองเพราะไม่ให้ค่าไม่ให้ราคามันเป็นผ้าเช็ดเท้าต่อไปเป็นผ้าเช็ดเท้าเช็ดตีนนะเพราะมันหมดราคาอันนี้เรามีราคาเนี่ยใครแตะได้ไหมตอนนี้กิเลสหนาๆอยู่ใครแตะได้ทีไหนตัวตนอีโก้มันสูงนะแตะมาก็ทันทีขึ้นทันทีไปจะเข้าคอร์สรักษาศีลมาเดือนหนึ่งก็ขึ้นทันทีเหมือนกันเอาไปเน้นเอาแต่ความสงบนั่นน่ะมันตัวตนมันไม่มีใครอยากจะเอาละมันหรอกนะนอนกอดอสรพิษไว้อยู่นั่นเหมือนงูเห่ากับชาวนายมันนอนกอดนะว่ามันดีนะมันกัดให้เราทุกข์อยู่เรื่อยนะอสรพิษเนี่ยนี่ก็เหมือนกันอสรพิษอยู่ในใจเนี่ยไฟราคะไฟโทสะโมหะมันอสรพิษทั้งนั้นเป็นนอนโกกนอนกอดมันอยู่นั่นก็พามาเกิดมาตายเนี่ยนะมาเกิดอีกมันก็ขี่คอว่ามาเกิดอีกมาสับมาเขกอยู่เนี่ยเป็นทุกข์ก็เพราะมันอยู่เนี่ยไปทำงานรับใช้มันแล้วจะเป็นทาสเขาไปถึงไหนมันยังไม่เข็ดไม่หลาบอีกหรือการเกิดตายยังไม่พออีกเหรอยังเห็นว่ามันดีอยู่หรือการเกิดนะการเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลสยังว่ามันดีอยู่หรือไม่ทำไมไม่หาทางออกจากมัน ต้องหาทางออกจากมันให้มันเป็นอิสระจากกิเลสใช่ไหมมันก็เป็นอิสระแล้วอยากไปไหนก็ได้มันนักโทษนะใช่ออกจากคุกแล้วอยากไปไหนก็ไปได้หมดไม่มีใครมาคอยคุมนะถ้าเป็นนักโทษอยู่ในคุกโทษหนักหน่อยเขาก็เอาโซ่เอาตรวนมาใส่ใช่ไหมใส่แขนใส่ขาไปไหนก็เดินไปก็ลากโซ่ลากตรวนไปมีผู้คุมถือปืนถือกระบองคอยตีหัวอีกต่างหากเป็นนักโทษกิเลสก็เหมือนกันมันก็ตีหัวสั่งให้ใช้ให้โกรธอยู่นั่นไม่โกรธได้ไงเป็นขี้ข้าเขามันยังไม่เป็นอิสระยังไม่ออกจากคุกกงขังของวัฏฏะกงขังของกิเลสเห็นไหมมาเกิดมาตายยังไม่จบไม่สิ้นทำไมไม่เข็ดไม่หลาบทำไมไม่หาทางที่จะออกจากมันจะเป็นทาสรับใช้เขาไปถึงไหนมันสุขไหมล่ะเนี่ยก็ต้องอย่าไปพยายามฝืนความรู้สึกตัวเองน่ะฝืนความรู้สึกตัวเองความรู้สึกในที่นี้มันมีเราอยู่ในนั้นมันจะลงต่ำหมดแล้วเพราะมันทำงานรับใช้กิเลสนะมันลอยคำสั่งจากกิเลสอย่างเดียวสติมันไม่ทันถ้าสติทันแล้วไม่ไปกับกิเลสแล้วมันใช้กับงานก็ไม่ไปมันไปแล้วก็ทุกข์ไงค่าตอบแทนมันคือทุกข์ไปทำงานให้มันมากเท่าไหร่ก็ทุกข์เท่านั้นไปโกรธมากก็ทุกข์มากไปรักมากก็ทุกข์มากก็คือกลับเข้าบ้านเหมือนอยู่อยู่เข้าบ้านอย่าออกนอกบ้านเอากลับมาอยู่ในบ้านเห็นความทุกข์ก็อยู่ข้างให้มันอยู่เห็นกายกับจิตต้องอยู่ด้วยกันเอาไปเอามากายกับจิตอะไรมันก็ไม่มีเราทั้งนั้นหรอกมันไม่เป็นเราหรอกนะตอนนี้ก็ต้องอาศัยไปก่อนเพราะว่ายังขึ้นฝั่งไม่ได้นะยังอาศัยมันไปอยู่ยังขึ้นฝั่งไม่ได้ยังอยู่กลางทะเลอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะพาจมวันไหนเราต้องขึ้นฝั่งให้ได้ก่อนที่เรือจะจมไม่ใช่ว่าจะเพลิดเพลินไปกับความคิดความปรุงความแต่งเพลิดเพลินไปกับการจูงจมูกของกิเลสนั่นไม่ใช่ต้องต่อสู้ต้องขัดขืนมันหาทางออกจากมันให้ได้จะไปเป็นทาสรับใช้เขาให้ตัวเองทุกข์ทำไมล่ะก็เห็นโทษมันงี้มันก็ไม่อยากจะอยู่แล้วคนเรานะก็ต้องอาฆาตพยาบาทผูกเวรให้มันแล้วนะกิเลสนะมันโกรธมาแล้วก็ต้องอาฆาตให้มันแล้วนะต้องเห็นดีกันไม่วันใดก็วันหนึ่งมันต้องตายไปข้างหนึ่งเราไม่ตายให้มันตายอาฆาตมันซะบ้างกิเลสนะอย่าไปเกรงใจมันนี่เมียไปอาฆาตแต่คนข้างๆนั่นแหละนะไม่ทำไม่ถูกใจก็ไปอาฆาตพยาบาทผูกเวรกันอยู่นั่นแต่กิเลสมันทำให้เราทุกข์เนี่ยทำไมไม่ไปอาฆาตมันบ้างจะไปเลี้ยงไว้ทำไมล่ะจะไปนอนกอดอสรพิษไว้ทำไมยังว่ามันดีอยู่หรือนะมีใครจะถามอะไรไหมทีนี้นี่สไตล์หลวงพ่อมันเป็นแบบนี้นะพูดเพราะไม่เป็นหรอกมีท่านไหนจะถามอีกไหมครับถ้าไม่มีจะได้ถวายใบปรณานะครับนี่แหละอยู่สติอันเดียวสรุปอีกหน่อยนึงมาให้มันมีสติให้มันมีความรู้สึกตัวตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับฟังไว้ตื่นนอนจนนอนหลับไม่ใช่จะไปทำเฉพาะตอนนั่งหลับตานะนั่งหลับตานี่ก็ยังว่านั่นแหละนะไปที่ไหนมาก็ไปเข้าคอร์สมาไปจำศีลมาเดี๋ยวก็พูดไม่เข้าหูกลับมาถึงบ้านก็เหมือนเดิมมันละเดี๋ยวแฟนก็จะว่าให้อีกไม่ต้องไปทีหลังฉันอยู่บ้านยังดีกว่าเธออีกเยอะหน้าแตกหมดนะแม่นะไม่ไหวแล้วนะให้มันมีสตินะ
สาธุครับเดี๋ยวเรียนเชิญผู้บริหารถวายแบบภาวนาแล้วก็ญาติธรรมก็เรียนเชิญต่อแถวเข้ามาได้เลยนะครับหลวงพ่อพูดแทงใจดำเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องผมจะชอบโดนภรรยาว่าให้เสมอฮะขนาดอยู่กับธรรมะยังขี้โมโหเลยนะฮะอันนั้นนะครับบางทีเราก็จำแบบรูปแบบนะหลวงพ่อถ้าถ้าเราไม่มีความสงบเหมือนกับเราไม่ได้สมาธิอะไรประมาณนี้ฮะเดี๋ยวต่อไปเลยเสร็จแล้วก็นั่งประจำที่ก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อจะได้อนุโมทนาให้พรนะครับ
อืมถ้าหลวงพ่อพูดเป็นไปกระเทือนกิเลสใครก็ต้องขอโทษด้วยก็แล้วกันแต่อย่าไปเกรงใจมันเลี้ยงมันไว้นะกิเลสรีบหาทางกำจัดปัดเป่ามันออกจากจิตใจให้มันพ้นจากกิเลสให้ได้นะในปัจจุบันในชาตินี้อย่าไปเอาอนาคตการนู่นเถินอยู่นั่นทำบุญเมื่อไหร่ก็อนาคตการนู่นเถินเดี๋ยวพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีก10 พระองค์ก็อนาคตการนู่นเถินอยู่นั่นแล้วเมื่อไหร่จะถึงไม่เบื่อหน่ายในการเป็นทาสรับใช้กิเลสบ้างเลยหาทางออกจากมันให้ปัจจุบันชาตินี้โดยเร็วพลันพ้นจากทุกข์ในปัจจุบันชาตินี้โดยเร็วพลันอย่าไปเอาอนาคตการนู่นเถินมาเกิดให้กิเลสฉี่คอพามาเกิดมาสับมาเขกอยู่นั่นอีกหาทางออกจากมันไม่ใช่สุขหรอกการเกิดเป็นทุกข์การวิโยคพลัดพรากจากกันก็เป็นทุกข์รักก็เป็นทุกข์เกลียดก็เป็นทุกข์ไปทำงานให้กิเลสมันทุกข์ทั้งนั้นแหละค่าตอบแทนมันคือทุกข์ล้วนๆทำงานให้กิเลสจะไปทำงานให้มันหาทางออกมีสติมีความรู้สึกตัวหยุดตลอดเวลานี่แหละคือทางออกสติอยู่กับตัวเนี่ยสติอยู่ในกายเนี่ยมันไม่เนี่ยทางเดินของสติปัฏฐาน4ก็อยู่ที่กายที่จิตอริยสัจ4ก็อยู่ที่กายที่จิตไม่ได้อยู่ที่อื่นเราออกแต่นอกกายนอกจิตไปทำงานให้แต่กิเลสเอานี่อันนี้ละนะเดี๋ยวจะขึ้นอีกรับพรนะตั้งใจรับพรก็ให้ได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาตินี้โดยเร็วพลันทุกท่านทุกคนนะไม่ใช่อนาคตการนู่นเทินอีกหลายกับหลายกันนั้นไม่ไหวนะการเกิดตายไม่ใช่ของสุขนะยะทาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตสาธุกราบลา